สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะเนยค่ะไม่แย่งพ่อคนอื่นห่วงพ่อหนูเป็นเด็ก8 ขวบเดือดอีกควายเลยพ่อไล่มันออกไปเลยไฟไม่อยากอยู่ร่วมกับยายนี่ปากดีแต่ก็หน้าตาดีให้อภัยน้ำหนึ่งค่ะเป็นคนที่น่ารักค่ะเขาชอบเรียกว่าเป็นเมคกึ่งค่ะแต่ว่าจริงๆเป็นคนที่น่ารักสวยนิสัยดีต้องได้ยังไงคะพอเดี๋ยวฉันก็ไม่ดีสั้นๆโอเคค่ะนี่นะคะชื่อเนยนะคะนางสาวการทีรานะคะนามสกุลนะคะนามสกุลวัชราทัศนกุลค่ะอันนี้รู้นี่อันนี้เป็นทดสอบสังคมเฉยๆใช่ค่ะก็เป็นคนน่ารักค่ะเคยเป็นไอดอลสาวนะคะตอนนี้มาเป็นนักแสดงสาวค่ะรับบทกระเพราอาทิตยาจากเรื่องโซ่รักอัคนีค่ะโอเคค่ะเพื่อนรับบทเป็นไฟนะคะอัจจิมาวาทินวานิชค่ะจากเรื่องโซ่รักอัคนีค่ะชีวิตช่วงนี้นะคะปัจจุบันแต่ละคนอะไรบ้างกำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรานั่นเองค่ะทางช่อง 7 HD นะคะทุกวันเสาร์ 20:30 นนี่ชิงฝากมาเลยเดี๋ยวคนเผื่อฝากให้ทายแล้วเดี๋ยวคนไม่ดูไม่จบอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะค่ะสามารถรับชมช่องทางออนไลน์นะคะได้ทางiQIYI 3:30 นนะคะทุกคนมาแล้วค่ะพี่ไฟน้องเผาอยากรู้จุดเริ่มต้นของคู่จิ้นปีลึกค่ะปีลึกเลยเหรอคะมีปีลึกไม่คุยด้วยแล้วก็เริ่มจากที่พวกเรา2คนนะคะก็คือเคยเป็นไอดอลสาววง BNK48 ค่ะก็คือตั้งแต่วันเดบิวต์จนถึงตอนนี้ก็ระยะเวลาประมาณ9 ปีซึ่งแฟนๆเขาก็จะตามเราตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมคะแล้วก็จะเริ่มแบบเขาเรียกอะไรเขาไม่ได้จิ้นเขาชอบในความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนนั้นไม่ใช่คู่จิ้นปีลึกยังไม่ได้จิ้นนะเป็นความเขาบอกเขาไม่ได้จิ้นเขาชอบเป็นความสัมพันธ์สาววายเขาบอกมาอย่างนี้ชอบความสัมพันธ์ปีลึกรู้สึกดีใจค่ะรู้สึกว่าแบบหุ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มีซีรีส์แบบเต็มตัวเลยนะรวมถึงแบบพอเรารู้ว่าเราจะได้มาร่วมงานกับพี่ๆท่านอื่นอีก3 คู่ที่เรารู้สึกเขาเป็นแบบเบอร์ใหญ่มากๆที่เราจะได้มาร่วมงานกับเขาเรารู้สึกกดดันพอสมควรสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแล้วก็แต่ในความรู้สึกกดดันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะทำผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับทั้งที่ตัวเองรอคอยด้วยสำหรับงานด้านการแสดงรวมถึงแบบผลงานซีรีส์ที่แบบแฟนๆทุกคนรอคอยค่ะของเนยก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ดีใจมากเหมือนกันแต่ว่าในความตื่นเต้นในความดีใจความกังวลก็มาเยอะมากเลยค่ะทุกอย่างที่ทำมันมาพร้อมความแบบที่เราอยากจะทำออกมาให้มันดีอยากจะให้ทุกคนที่รอคอยแล้วแบบเหมือนทุกคนก็รอมากว่ามีสักทีแล้วอยากจะเห็นไวๆเราก็อยากให้ทุกคนที่ได้เห็นรู้สึกแบบดีจังแบบว่ารู้สึกภูมิใจในตัวพวกเราไปด้วยเพราะฉะนั้นมันเลยมาพร้อมความกดดันเยอะมากค่ะแต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีด้วยพี่ทีมแบบทุกๆคนแบบน่ารักแล้วก็ใจดีมากเหมือนเป็นคุณครูอีกท่านเลยค่ะหนูคิดว่าทุกคนแฟนคลับทุกคนก็คงไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้ค่ะพวกเราก็ไม่คิดเหมือนกันเพราะเหมือนพวกเราก็แบบมาจากพอออกจากวงเราก็ไม่ได้เข้าสังกัดไหนใช่ไหมคะก็เป็นแบบอิสระไม่ได้เป็นแบบสายอาชีพที่เป็นแบบนักแสดงเต็มตัวด้วยอะไรเงี้ยการที่ได้โอกาสเนี้ยมันเป็นแบบว่าเป็นแบบมหัศจรรย์สำหรับหนูเหมือนกันที่ได้มีโอกาสมาร่วมเล่นในโปรเจกต์นี้ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากโปรเจกต์นี้เยอะมากค่ะก็หนูไม่ได้ตั้งรับอะไรมากขนาดนั้นแค่ว่าตั้งรับก็คงจะเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการไปถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคนที่ตั้งรับมันคือทุกคนต่างหากที่ต้องตั้งรับรับให้ไหวแล้วกันนะจ๊ะมามีว่าจุดแข็งของพวกเราคืออะไรคะอายุค่ะปีลึกค่ะปีลึกเคมีปีลึก you know เคมีปีลึกทุกคนแล้วอะไรที่คิดว่าเป็นเรดแฟลกเลยนะกับกรีนแฟลกของตัวละครเราred flag น้องไฟน่าจะนึกออก
น้องไฟน่าจะนึกออกแต่ของน้องไฟน่าจะเป็นการที่ความโผงผางของเขาละกันค่ะความโผงผางการพูดจาตรงไปตรงมาหรือการที่แบบไม่ได้รักษาหน้าใครขนาดนั้นถ้ากรีนแฟกสำหรับน้องไฟรู้สึกว่าเขาเป็นคนถ้าเกิดว่าเขารักใครขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเขาหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายเขาจะรักแบบสุดชีวิตอะแม้แต่นี่รู้สึกว่าเวลาเขาไปช่วยพี่ๆในเรื่องอื่นๆอะหนูว่าเขาช่วยแบบไม่ได้คิดว่านี่คือการเสี่ยงชีวิตเลยเขาช่วยแบบเต็มที่มากๆจนถึงวันหนึ่งถ้าอ่านนะตอนเนี้ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไฟช็อตปากแซบใส่กะเพรามากแต่วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้รักกะเพราแล้วเขาก็จะทำแบบนี้กับกะเพราเหมือนกันใช่ค่ะ โห red flag ของกระเพราอะคะถ้าเท่าที่นึกออกหนูคิดว่าก็จะมีความใช้คำพูดคำจาละกันคำพูดคำจาก็จะไม่แพ้ไฟหรอกถึงแม้จะทำด้วยแบบว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่เขาก็จะมีประโยคที่บางทีก็ไปทำร้ายจิตใจเขาเยอะเหมือนกันแล้วก็ไปจี้จุดของตัวละครไฟเยอะเหมือนกันค่ะส่วนถ้ากรีนหนูคิดว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะอย่างถ้าในเรื่องพ่อของกะเพราเนี่ยจะเสียไปตั้งแต่แรกๆเลยทีนี้พ่อของไฟก็จะเป็นคนดูแลเราก็จะมีความแบบว่ากตัญญูมากๆแล้วก็เหมือนกลับมาเพื่อแบบช่วยเหลืองานของคุณลุงจริงๆอะไรเงี้ยเขาจะมีความรักต้องตั้งใจทำงานเหมือนไฟเขาจะชอบขู่ว่าถ้าไม่ตั้งใจทำงานตามที่สั่งจะฟ้องพ่อนะเราก็จะยอมทุกอย่างแค่แบบว่าเหมือนไม่อยากให้คุณลุงแบบรู้สึกแบบผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวนี้เขานับที่ไฟเป็นครอบครัวเขาได้ไหม นับค่ะ ถ้าหนูคิดว่าตัวละครกะเพราอ่ะเขามองพี่ไฟเป็นแบบหนึ่งในครอบครัวของเขาเลยแล้วถ้าตอนเด็กๆเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูเขาจะแบบอะไรก็พี่ไฟเขาก็จะเดินตามพี่ไฟเขาจะเหมือนมีพี่ไฟเป็นแบบคนที่เขารู้สึกว่าปกป้องเขาได้แล้วเขาปลอดภัยอะไรแบบนั้น แล้วอะไรเป็นกรีนแฟกของอีกฝ่ายในชีวิตจริง คิดเอาไหมจ๊ะคิดเอาไหมจ๊ะคิดเอาไหมจ๊ะ มันมีค่ะ แต่ว่า มีแต่ขออีกกันช้านักเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี มันเยอะเกินเรียงกันมาไม่ได้ เอาดีเร็วดิไม่ดีละมันจะเริ่มดูไม่ดีละ ของหนูหนูรู้สึกว่าเพื่อนเป็นคนที่หนูคิดว่าคล้ายๆกับไฟในตอนที่ดีแล้ว คือเป็นคนที่พึ่งพาได้ แล้วก็ปกป้องเราได้ค่ะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ที่เราแบบว่าไว้ใจในความคิดของเขาได้ ของเพื่อนคิดว่าน่าจะเป็นความอ่อนโยนในตัวเขาค่ะที่แบบหลายๆคนก็น่าจะแบบเอ็นดูหรือสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนนี้เวลาเขาแบบอยู่ร่วมกับใครอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นข้อดีของเขาที่แบบมีความอ่อนโยนมีความน่ารักกับคนอื่นค่ะ อันนี้พี่แอบไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตมานะ เสิร์ชอินเทอร์เน็ตแหล่งข่าวไหนคะเชื่อได้ไหม เขาบอกว่าน้องเนยเป็นคนที่ชอบทำขนม อุ้ย จริงหรือเปล่า เหมือนไม่จริงแล้วนะ แสดงว่าชอบกิน คือแต่ก่อนน่ะตอนเด็กๆค่ะ คือรู้สึกว่าชอบดูแบบการ์ตูนขนมชอบเห็นขนมอาหารแบบอย่างตัวนี้สกูชี่ที่เป็นขนมอะไรเงี้ยชอบอะไรที่เป็นแบบขนมมากๆก็เลยรู้สึกว่าอยากทำขนม แต่ก็ไม่เคยได้ทำจริงจังเลยค่ะคือเคยทำที่บ้านก็แบบพวกแบบอะไรนะกล้วยหอมที่ง่ายๆหม้ออบแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำ แสดงว่าแหล่งข่าวมันน่าจะนาน อาจจะตั้งแต่เด็กความฝันวัยเด็ก โอเคถ้างั้นถ้าสมมติว่ากะเพราเขาชอบทำขนมคิดว่าเขาจะทำอะไรให้พี่ไฟทาน คุกกี้กะเพรา แบบไหน เราก็รู้สึกว่าพี่ไฟเป็นคนจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะเราก็จะให้เขาลองอะไรใหม่ๆบ้างคุกกี้ที่มีความหวานแต่ว่ามีความแบบแสบๆลิ้นเผ็ดๆหน่อยกลิ่นหอม ก็คือแกง แกง แล้วก็นี่แหล่งข่าวปีลึกอีกแล้ว ปีลึกด้วยนะ พบว่าน้ำหนึ่งเคยเป็นไลฟ์โค้ชในตำนานถ้าเกิดว่าน้ำหนึ่งเจอน้องลูกไฟนำอะไร จะแนะนำอะไรให้เขาเหรอคะก็คิดว่าความรักน่ะมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรอกนะ ความรักน่ะมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรอกนะ สำหรับไฟความรักเป็นเรื่องไร้สาระ เราแค่ยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเราเจอแล้วเราจะรู้เรื่องประมาณนี้ใช่ ว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมาก มันดีใช่ไหม โอเคในฐานะที่น้องไฟ
เขาไปตรวจบ้านพี่ๆมาทุกอย่างละเรามีอะไรอยากจะเมาส์บ้างในฐานะเป็นแบบเป็นน้องบ้านสุดท้ายแบบฟิวตัวละครหรือฟิวนอกจอก็ได้ เมาส์พี่ๆเหรอคะอุ้ยจั่วหัวก่อนเลยว่าตัวจริงพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆเรารู้สึกว่าคือไม่มีเรื่องอะไรเมาที่มันไอ้นี่ละกันแต่ว่ารู้สึกว่าพอได้ทำงานร่วมกันอะเหมือนภาพแรกหรือความรู้สึกแรกเราเกรงแล้วเราก็กลัวว่าทุกคนเขาจะมีแบบอุ้ยเขาเบอร์ใหญ่อะเขาแบบว่าเขาจะเป็นยังไงนะทุกคนแบบเป็นดาราเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับแล้วเวลาเราได้ทำงานร่วมกันอะเขาจะเป็นยังไงนะแต่พอได้มาร่วมงานกันจริงๆอะคือสนุกมากแล้วทุกคนมีความเป็นกันเองมากและเรารู้สึกว่าเราได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆทุกคนอย่างดีมากๆเวลาเราเข้าซีนอะไรเงี้ยถ้าเมาก็คือว่าเวลาเราเข้าซีนเราต้องอิมโพไว้อะคือมันกั้นขำคือมันต้องกั้นขำแล้วมันทรมานมากกับการที่เราต้องโฮให้ซีนนี้มันจบลงอะโดยที่เราไม่หลุดขำกันออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้ก็จะเป็นความลำบากในการที่ต้องเข้าซีนร่วมกันใช่กลั้นไม่ไหวกั้นจนไหลสั่นแล้วเราล่ะคะในแบบฝั่งพี่สะใภ้บ้างก็ได้ ของหนูได้เข้าฉากด้วยกันน้อยค่ะ จะมาเจอกันแทบซีนหลังๆแล้วค่ะ ตอนแรกก็กังวลซีนที่เข้าด้วยกันถ้าเป็นแบบฝั่งสะใภ้เนี่ยจะแบบหลังเลยตอนกลางคืนเลยก็จะมีความกังวลว่าเฮ้ยมันจะผ่านซีนนี้ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราไม่ค่อยได้แบบคุยกันแบบเล่นเยอะอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอด้วยทีนี้พอเข้าไปปุ๊บทุกคนแบบน่ารักมากแล้วก็แบบใจดีแล้วก็คุยเหมือนก่อนเข้าฉากก่อนที่จะเรียกเข้าไปก็นั่งโซฟาเรียงกันแล้วก็คุยเล่นกันพอเข้าฉากปุ๊บก็มีแบบผู้กำกับบอกว่าเป็นฟีลแบบคุยเล่นเราตื่นเต้นอะไรเงี้ยทุกคนก็คือส่งให้เราแล้วก็อิมโพไวส์กันมันเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วหนูเพิ่งเคยเจอแบบนั้นครั้งแรกด้วยค่ะน้ำหนึ่งรู้สึกว่าทุกคนเหมาะกับคาแรคเตอร์นั้นแล้วรู้สึกว่าพี่ดินเนี่ยเขาก็จะมีตัวจริงพี่แอบอะก็จะมีความอบอุ่นมีความเป็นพี่ใหญ่เขาก็เป็นพี่ใหญ่จริงๆในบรรดาพวกเรา4พี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบพี่ดินที่อบอุ่นพร้อมอบอุ้มทุกคนใช่พี่ฟ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีความสุขุมค่ะมีความเป็นสุขุมเย็นๆเหมือนสายน้ำที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่ถามเขาหรือปรึกษาเขาอะเขาจะมีคำแนะนำอะไรที่มันดีมากๆให้กับพวกเราน้องๆในกองถ่ายอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขามีประสบการณ์ที่เยอะแล้วก็มีความรับผิดชอบที่สูงมากเราเวลาได้คุยกับเขามันรู้สึกว่าเหมือนเราได้รับการปลอบประโลมอะไรบางอย่างสมมติพี่ลมฟลีนสำหรับน้ำหนึ่งก็รู้สึกว่าเวลาได้เข้าฉากด้วยกันอ่ะมันมีเมจิกโมเมนต์เยอะมากๆที่เวลาเรากับฟลีนเข้าฉากด้วยกันแล้วเรารู้สึกสนุกมากแล้วก็เหมือนเหมือนนี่คือคู่หูเราเหมือนนี่คือแบบพี่น้องของเราจริงๆอะไรเขาก็จะเป็นเหมือนสายลมที่คอยแบบว่าพัดพาให้บรรยากาศมันสนุกมากขึ้นทำให้แบบบรรยากาศมันดีขึ้นค่ะส่วนน้องไฟบทเรื่องคือน้องไฟเขาก็จะมีความเป็นสีสันสำหรับน้ำหนึ่งคือน้ำหนึ่งอะด้วยความที่โอเคเราอาจจะมีอายุที่เยอะใช่ไหมคะแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เราก็จะมีความเป็นเด็กความชอบแย่ความชอบเล่นความชอบแบบว่าความเป็นเราชอบเป็นน้องน้อยอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับพี่ๆอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นอีกมันก็แต่ละบทมันก็ถูกคนแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วส่วนของเขาล่ะคะในความแบบคล้ายตัวเองที่สุดคล้ายตัวเองเหรอคะโอ้โหหนูก็รู้สึกว่าฝั่งสะใภ้ทุกคนก็เหมาะกับเรื่องนั้นๆแล้วแต่ว่าถ้าหนูอ่ะความไฟของหนูอ่ะอาจจะไม่ค่อยแต่แฟนคลับกลับบอกว่านี่คือเหมือนตัวจริงทั้งที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบว่าฉันแบบว่าต้องใช้ energy มากในการเป็นน้องกะเพราค่ะแต่ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยแหละคือเนยอะไรอย่างเงี้ยงั้นหนูก็เอาให้เหมาะกับหนูละกันก็คิดว่าไฟกันค่ะเพราะว่ามีความเป็นน้องเล็กถ้าในเรื่องก็จะเป็นเด็กสุดเหมือนกันถึงแม้จะอายุก็อาจจะมากเหมือนมากสุดในบรรดาสะใภ้ด้วยแต่ว่าได้มาเล่นเป็นบทน้องสุดอาจจะตัวด้วยค่ะแล้วความคาแรคเตอร์หนูว่ามันมีความน่ารักของมันอะถึงจะมีความแบบว่าพูดจาแบบต้องปะทะกับไฟแต่มันก็จะมีมุมน่ารักของเขาที่เขายังเป็นเด็กของเขาอยู่ค่ะตอบในความข้างรักนะคะที่น้องมาถึงใครข้างรักที่สุดไฟค่ะเราดูจริงไหมคะแก้ตัวไหมนี่ว่าไม่แก้ตัวเพราะว่าไฟความรักที่เกิดขึ้นเป็นความรักครั้งแรกของเขาด้วยแล้วเขาเป็นคนทุ่มเทสุดหัวใจถ้าเขาแบบไม่ชอบเขาก็จะแสดงว่าไม่ชอบถ้าเขารักเขาก็จะรักแบบสุดๆไปเลยล่ะใช่ค่ะต้องรอดูว่าประมาณไหนไรซ์ถามเตรียมเลยคือตอนนี้มีมาแหละ
ทุกคนตามไว้รอแล้วตอนนี้มีสาระแล้วก็ได้ มีสาระแล้วก็ได้ งั้นในฐานะที่เราทำงานตรงนี้มาค่อนข้างยาวนานเนอะ ยาว สองคนนะคะมีวิธีการรักษาความเป็นตัวเองยังไง คือตอนแรกที่เข้ามาในช่วงแรกๆช่วงปีแรกๆก้าวแรกๆก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังค้นหาตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าถึงคนจะชอบเราแต่สุดท้ายพอเรารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ตัวเราอะสุดท้ายถ้าเรายังไม่ชอบตัวเองเลยแล้วใครเขาจะมาชอบเราและที่สำคัญถ้าเราไม่ได้เป็นตัวเองอะสิ่งที่จะไม่เกิดกับเราแน่ๆก็คือความสุขเรารู้สึกว่าถ้าเราจะแบบมอบความสุขให้ทุกคนอะความสุขมันต้องเกิดขึ้นจากตัวเราก่อนอะไรเงี้ยสมมติในตอนแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ในวง BNK ตอนนั้นที่รู้สึกพลาดก็คือว่าเราต้องน่ารักหรือเปล่าเราต้องแบวไหมอะเราต้องแบบว่าขี้อ้อนหรือเปล่าเราถึงจะไปได้ดีในจุดนั้นแต่สุดท้ายพอถ้าเราได้เป็นตัวเองอะสุดท้ายคนที่เขามาซัพพอร์ตเราอะเขาก็จะซัพพอร์ตเราในแบบที่ตัวเราเป็นจริงๆแล้วก็จะได้แบบเจอคนที่คล้ายๆกับเรามากขึ้นหรือในณจุดเนี้ยเรามาอยู่ในวงการ Girl Love ใช่ไหมคะเรามาเป็นทุกคนเรียกว่าพามิเราต้องกึ่งขึ้นหรือเปล่าเราต้องแบบเฮ้ยเฮ้ครับขึ้นหรือเปล่าส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่สุดท้ายเราก็เป็นเราในแบบที่เราเป็นแล้วพอเราซื่อสัตย์กับตัวเองเราซื่อสัตย์กับแฟนๆที่เขาติดตามเรามาสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นความสุขที่มันยั่งยืนค่ะของหนูคือของหนูอ่ะคนจะชอบมองว่าเป็นฟิลแบบอะไรแบบน้องน้อยเด็กๆใช่ไหมคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูอ่ะก็ไม่ได้อยากเป็นเหมือนพอเราเป็นอ่ะแล้วมันก็จะแต่ก่อนก็จะแบบว่าแบบแอบแบ๊วแบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วหนูอ่ะก็อยากเปลี่ยนตัวเองว่าอยากเป็นคนที่แบบแบบเป็นผู้ใหญ่อ่ะดูแบบมีความเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือว่าโตขึ้นแต่ว่ายิ่งทำอย่างนั้นอ่ะมันยิ่งไม่เป็นตัวเองมันยิ่งแปลกอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยการที่หนูแบบหนูเล่นไปอ่ะมันกลับเป็นวิถีชีวิตที่หนูสนุกกว่าแล้วหลังจากนั้นหนูก็เป็นมาแบบเนี้ยค่ะเหมือนถ้าใครบอกว่าแบบทำไมเสียงแบบเล็กก็มันเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราชอบในตัวเองแบบนี้แล้วฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันไม่ฝืนเลยฉันรู้สึกสนุกฉันมีความสุขยิ่งเวลาหนูมีความสุขมากๆหนูจะยิ่งแบบว่าเป็นเด็กเลยเขาก็รักเราที่เราเป็นตัวเองใช่เหมือนหนูว่าเขาแค่อยากเห็นเรามีความสุขแหละถ้าเราเป็นคนแบบไหนแล้วเรามีความสุขจริงๆเขาก็คงอยากเห็นเราเป็นแบบนั้นรู้สึกยังไงคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรักในอีกรูปแบบนึงซึ่งมีอยู่แล้วนะได้รับการยอมรับรู้สึกเขาเรียกอะไรดีรู้สึกเป็นเกียรติแล้วกันค่ะที่แบบว่าวันนี้เราได้มารับบทบาทนี้ได้รับหน้าที่นี้ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือแบบ girl love ผู้หญิงแต่รู้สึกว่านี่ก็คือความรักปกติที่มันมีมากขึ้นแล้วเราก็เห็นได้แบบเป็นเรื่องปกติในปัจจุบันที่เราก็เห็นได้ตามทั่วไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราก็มาถ่ายทอดความรักในรูปแบบหนึ่งพอเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในอุตสาหกรรมนี้แล้วก็ขับเคลื่อนหวังว่าในวันหนึ่งคำว่าซีรีส์ Girl Love มันจะไม่มีมันจะเป็นแค่ซีรีส์ปกติเหมือนซีรีส์ทั่วไปใช่ค่ะค่ะของหนูรู้สึกดีใจมากที่ทุกวันนี้เรามีแบบว่าซีรีส์ Girl Love เยอะแยะมากมายเลยให้เราได้เลือกดูกันหนูว่ามันเป็นการแบบว่าเปิดกว้างที่แบบดีมากๆเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละคนแต่ละคู่อย่างที่บอกว่าต่อให้ชายหญิงหรือว่าทุกความรักที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมีเรื่องราวต่างกันอย่างเราสองคนเราก็ถ่ายทอดในเรื่องราวของความรักคู่นี้ที่เป็นแบบนี้ทุกคนมีโอกาสได้เลือกดูในแบบต่างๆหนูว่าละครแบบต่างๆอ่ะมันก็สอนเราในการใช้ชีวิตในแบบต่างๆเหมือนกันอย่างที่เพื่อนบอกว่าไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องความรักต้องมีแค่นี้แค่คุณรู้สึกกับใครคนแบบว่ามันคือคนสองคนมากกว่าค่ะแค่เคารพซึ่งกันและกันแล้วหนูคิดว่าเราก็ควรเคารพต่อคนอื่นด้วยเหมือนกันแต่มันเยอะมากเลยเราไม่รู้จะเลือกคำถามไหนมาให้น้องๆตอบเพราะฉะนั้นเราจะถามทั้งหมดเลยขอคำตอบหรืออะไรก็ได้คนละหนึ่งประโยคให้กับแฟนคลับเรานั้นนะคะแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบสรุปเขาถามอะไรมาไม่รู้แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบเดี๋ยวไปตัดเข้ากับคำถามอะไรก็ได้เหรอคะกินแล้วจ้ามีไหมต้องสามารถถามว่าน้องไฟยังคิดว่าความรักเป็นเรื่องไร้สาระอยู่ไหมแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบได้เลยใช่ไหมล่ะโอเคค่ะทำผลงานก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เล่นเลย
โอเคค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องโซ่รักอัคนีจาก Project 4 Element ค่ะ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ 20:30 ทางช่อง 7 HD ค่ะ ค่ะสามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชันอันคัดนะคะได้ทางiQIYIเวลา 3:30 ค่ะ เย้ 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 ฉันเตือนเธอแล้วนะ ถ้าเธอยังคิดจะจับพ่อฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ อุ๊ย กลัวจังเลยอะเรียกแม่สิลูกได้เลยถูกต้องเลยล่ะนี่มันมันอยู่ไหนแบบผีก็เหมือนกันนั้น ฉันเตือนเธอแล้วนะ ถ้าเธอคิดจะจับพ่อฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ เรียกแม่สิลูก ว่าก่อน กลัวอ๋อว่าเช็คก่อนนะหมดแล้วหมดแล้วหมดได้หรอกแล้วเอาไปคัด